ส่งเสียงให้ชิลลี่เบิร์สหน่อยครับถึงมีความหมายมันทำร้ายเราได้ดีที่สุดเมื่อเขาเดินออกไปเขาต้องมีความหมายมากมายในทำร้ายเราจะเจ็บเจียนตายมีความหมายที่ทำให้เราได้ไม่รู้เราไม่รู้จะมีความหมายมันทำร้ายที่สุด